มื่อคืนฝนตกนะตอนเช้าวันนี้ก็เลยไม่เห็นนะคะ แต่ว่าที่พักดีมากก็คืออยู่ฝั่งพระอาทิตย์ขึ้นเลยนะคะ อันนี้ให้ดูแล้วเดี๋ยวไปทานอาหารเช้าตรงนั้นนะคะนี่นะคะเช้าอีกวันแล้วตอนนี้ประมาณ7:30นะคะแต่ว่าเมื่อคืนฝนตกนะก็เลยแบบไม่ได้ดูพระอาทิตย์สักเท่าไหร่นะคะขึ้นไปด้านบนละอันนี้บรรยากาศด้านก่อนดูน้ำใสมากค่ะอันนี้น้ำขึ้นนะน้ำขึ้นเลยนะซุปนะคะไหนดูอ๋อข้าวต้มอันนี้เป็นต้นหอมอันนี้เป็นข้าวต้มเห็ดหอมน่ากินมากข้าวต้มมีข้าวต้มหมูสับเห็ดหอมแล้วก็มีพวกแฮมเบคอนทุกคนตอนนี้ผมอยู่ที่จุดชมวิวกังหันลมนะคืออยู่สูงมากทางขึ้นมาคือชันแบบชันเหี้ยเลยคือแบบจุดชมวิวกังหันดูอยู่บนสูงสุดอย่างสูงอ่ะดูทุกคนนี่วิวว่าถือว่าไปดูรอบๆกันว่ามันมีอะไรบ้างมันก็จะฝั่งนี้ก็จะเป็นทะเลแบบนี้
เห็นวิวหมดเลย ที่นี้นะคะก็เป็นอีกวิวหนึ่งนะคะทุกคน อันนั้นเกาะอะไรนะ อันนั้นหาดอะไรนะ เกาะแกะ ไม่ใช่หัวบ้านหัวบ้าน ถึงแล้วจ้า อันนี้เกาะอะไรคะเกาะ เกาะแจม ร้อนที่สุดในโลกเลย เอาหมดเดี๋ยวดำหมด ต้องถอดรองเท้าไซกิ้ง ใส่มากใส่มากสโลว์โมชั่น น้ำใสมากทุกคน ดู ฮอนนี่หนีฝั่งนี้น้ำท่วมนะคะ ทางหลังน้ำท่วมก็เลยต้องมา
ทางลัดไปเจอกับพ่อกันเดินทางกลับแล้วนะครับสายซิ่งเป็นไงบ้างครับคุณโบคุณโบเป็นไงบ้างดำไม่มาก็ดำอีกแล้วเที่ยวเสร็จดำกว่าเดิมอีก ถึงแล้วท่าน้ำบอลแล้วเป็ดขอบคุณครับไปเร็วไปกันเถอะเดี๋ยวยืดถึงเจ้าของไม้จ่าย ไปวิ่งเลยไปนี่เราจะไปกันแล้วไม่มีที่นั่งเราก็ยืนไงที่นั่งถึงแล้วค่ะตอนนี้เราก็ถึงฝั่งแล้วอันนี้ก็จะไปหาอะไรกินกัน คือหิวข้าวหนักมากและเวลานี้